วนก็อยากรู้เยอะๆแกต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิดบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ เนื่องจากสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์คุณครูลูกตาลจะชวนเด็กๆมาทำการทดลองเรื่องเสียงกันนะคะ กระดาษ1แผ่นใครเห็นก็อยากจะนำมาวาดรูปใช่ไหมคะแต่ถ้าเราจะทำให้เกิดเสียงด้วยกระดาษแผ่นนี้ล่ะเด็กๆจะมีวิธีดีๆไหมคะเอาละค่ะคุณครูลูกตาลจะพาเด็กๆไปดูการทำกระดาษให้เกิดเสียงที่หลากหลายพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เด็กๆ คะ เด็กๆ ลองสังเกตนะคะ เสียงที่เกิดจากกระดาษนะคะว่ามันจะเป็นเสียงลักษณะยังไง เดี๋ยวคุณครูลูกตาลจะทดลองให้ดูนะคะเห็นไหมคะกระดาษแผ่นนี้จะมีเสียงที่แตกต่างกันนะคะ โดยวิธีที่1เด็กๆ ลองสังเกตนะคะ เด็กๆ จะได้รู้ค่ะ คุณครูลูกตาลทำอะไรคะขยำกระดาษจะเกิดเสียงยังไงเด็กๆลองสังเกตดูนะคะต่อมาวิธีที่2นะคะก็กระดาษแบบเดิมนะคะแล้วคุณครูลูกตาลใช้วิธีการเด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะนี่คือวิธีการฉีกกระดาษนั่นเองนะคะเด็กๆต้องตั้งใจแล้วก็ดูด้วยนะคะว่าฟังว่าเสียงมันเป็นเสียงยังไงนะคะต่อมานะคะวิธีการต่อไปอันนี้คือวิธีการสะบัดกระดาษนะคะเสียงก็แตกต่างกันแล้วนะคะต่อไปนะคะคุณครูลูกตาลจะเอามือไปตีที่กระดาษเสียงก็แตกต่างกันแล้วใช่ไหมคะต่อมานะคะคุณครูลูกตาลใช้มือนะคะไปดึงกระดาษออกมาเสียงมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วต่อมานะคะคุณครูลูกตาลทำอะไรคะตอนนี้ใช้มือหรือใช้เล็บนะคะไปขูดที่กระดาษเด็กๆตั้งใจฟังนะคะเสียงก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะโอ้โหแค่กระดาษแผ่นเดียวทำให้เกิดเสียงตั้งหลายแบบถ้าอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นเสียงของอะไรเราก็ทำให้เกิดเสียงได้ทั้งนั้นเลยค่ะงั้นเรามาสร้างเสียงที่สนุกขึ้นกันอีกดีกว่านะคะเด็กๆเคยสังเกตเสียงไก่ไหมคะว่าไก่มีเสียงร้องที่หลากหลายและเราสามารถเรียนเสียงไก่ได้หลายแบบเช่นกันค่ะและมีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำเสียงให้เหมือนได้มากๆเลยค่ะเราได้เวลาไปทำไก่กันแล้วไปดูกันเลยค่ะก่อนที่เราจะไปทำไก่กันนะคะเรามาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันก่อนค่ะ 1. แก้วกระดาษ 2. กาว 3. กระดาษสีแดงสีดำและสีขาว 4. เชือก 5. กรรไกร 6. ไม้จิ้มฟันไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะคะและ 7. ดินสอค่ะ
ค่ะเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไก่กันเลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คืออะไรคะที่คุณลูกตาลให้เด็กๆเตรียมก็คือแก้วกระดาษนะคะเด็กๆจะหาเป็นสีสันอะไรก็ได้แล้วแต่เลยค่ะแต่คุณครูลูกตาลใช้แก้วแบบนี้นะคะลำดับต่อไปนะคะก็เป็นแก้วแบบนี้แล้วใช่ไหมคะไก่ต้องมีอะไรคะไก่ต้องมีตาใช่ไหมคะเราก็จะตัดกระดาษที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมคะลูกกระดาษสีขาวแล้วก็สีดำเป็นตาใช่ไหมคะเราก็ทำเป็นตาขั้นตอนพวกนี้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะพอเป็นตาแล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะแล้วเราก็ติดลงไปเลยค่ะติดลงไปที่ไก่ของเราเลยติดลงไปเลยนะคะติดตานะคะติดตาทั้งสองข้างเลยติดให้เป็นตานะคะเป็นตาไก่โอเคแบบนี้นะคะหลังจากนั้นไก่มีตาแล้วไก่ต้องมีอะไรอีกคะไก่จะต้องมีหงอนข้างบนใช่ไหมคะคุณครูลูกตาลก็จะให้เด็กๆวาดกระดาษเป็นรูปแบบนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ช่วยได้เพราะว่าขั้นตอนนี้บางทีเด็กๆอาจจะไม่ถนัดนะคะเด็กๆวาดเองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ติดกาวเหมือนกันค่ะติดกาวลงไปติดกาวที่หงอนไก่ของเรานะคะติดกาวนะคะติดกาวลงไปเลยค่ะเราก็จะได้รูปแบบหงอนไก่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเมื่อไก่มีหงอนแล้วไก่จะมีอะไรอีกคะไก่ก็ต้องมีปากใช่ไหมคะปากไก่เด็กๆก็ทำปากให้ไก่ด้วยทำปากนะคะตัดกระดาษเลยค่ะทำปากให้ไก่ไม่ยากนะคะไม่ยากเลยคุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยเด็กๆนะคะขั้นตอนนี้ติดปากให้ไก่พอติดปากไก่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นี่คือรูปที่คุณครูลูกตาลทำให้ดูแบบสำเร็จนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้เชือกแบบนี้นะคะก็แล้วแต่เลยค่ะว่าที่บ้านของเด็กๆมีเชือกอาจจะเป็นเชือกฟางก็ได้นะคะแต่คุณครูลูกตาลเลือกเชือกแบบนี้มาค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็มัดกับไม้นะคะอาจจะเป็นไม้ตะเกียบไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ตัดให้ประมาณแบบนี้นะคะแล้วเราก็มัดเชือกมัดนะคะมัดเลยพอมัดเสร็จแล้วนะคะมัดเสร็จแล้วเราก็จะเจาะตรงนี้นะคะเจาะตรงนี้เจาะข้างบนเลยนะคะเจาะลงไปให้เกิดรูแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ใช้เชือกที่เรามัดไปเมื่อกี้ค่ะเอามาเสียบเข้ารูแบบนี้เด็กๆสังเกตดูนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ดูตามด้วยนะคะแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะได้เป็นไก่ที่เป็นลักษณะแบบนี้เมื่อได้ไก่ลักษณะแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราลองทดสอบนะคะการเกิดเสียงของไก่นะคะว่าจะคล้ายๆเสียงของไก่จริงๆหรือเปล่านะคะเด็กๆก็ดึงได้เลยค่ะดึงเชือกแบบนี้นะคะโอเคค่ะเป็นการเสร็จสิ้นการทดลองอันนี้แล้วนะคะโอเคค่ะเด็กๆก็ตั้งใจทำแล้วก็คุณพ่อคุณแม่จะช่วยในกิจกรรมนี้ได้ด้วยนะคะค่ะภาระงานในวันนี้เด็กๆประดิษฐ์ไก่จากแก้วน้ำกระดาษอัดคลิปขณะทำพร้อมถ่ายรูปคู่ผลงานแล้วส่งกลับมายังไลน์กลุ่มของห้องเรียนตนเองนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้เรียนรู้การเกิดเสียงกันไปแล้วสนุกกันไม่เอ่ยและงานที่ครูลูกตาลให้เด็กๆทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆตั้งใจดูคลิปแล้วก็ส่งงานกันเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนของตนเองให้เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลูกตาลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ